ดิพายุแบบมาเยอะมากทุกคนดูพายุถล่มสวนน้ำนะตอนนี้นะเดี๋ยวเรารีบกลับแล้วนะทุกคนดูลมนะดูลมโอ้โหดูท้องฟ้ามืดมนมากดูผักบุ้งแฟมิลี่สวัสดีค่ะทุกคนค่ะตอนนี้แม่นีกับผักบุ้งอยู่ที่ไหนคะสวนน้ำเดือดซันนะคะลำพูนนะคะผักบุ้งเป็นไงบ้างมาครั้งแรกใช่ไหมคะตื่นเต้นมากใช่ไหมถ้าทางน่าจะสนุกนะไม่เห็นมีแบบเครื่องเล่นเยอะแยะเลยทุกคนเราไปดูกันนะคะไปค่ะลึกแม่ไม่กล้าเราลงไปสิลูกงั้นเย็นมากเย็นมากเหรอลูกเย็นสบายเหมือนน้ำกันหนกเลยสระว่ายน้ำสบายแต่ว่ามันเราไปเล่นเห็ดนั่นดีกว่าไปค่ะเล่นเห็ดกันไม่กล้าเข้าไปหนูแม่ให้ผมเปียกไม่เป็นไรค่ะอาจจะเล่นก็คือดีกว่านั่นแหละนะเล่นแบบนี้นะคุณจะเล่นนี่นะทุกคนโอ้โหล้างมือรวมอะไรน้ำพุ่งออกมาล้างมือถ้ามันมีน้ำแบบนี้คงดีอ่ะเรียบร้อยเป็นไงลูกสะใจอ่ะสะใจดีอ่ะรอพี่ซีมึงอยากให้ผมเปียกเลยไปได้ไหมนี่จะรอตากล้องไปเล่นด้วยทุกคนจะได้รู้ว่าเป็นยังไงจะไปเล่นผมตอนนี้ซี่นะกับของลุงจะไปเล่นสไลเดอร์กันใช่ไหมคะไปเลยไปลงไหนลงนี่ไหมลงนี่ดีกว่าลุงจะเล่นแบบซีค่ะพี่โอ้ยนี่นะคะทุกคนไปพี่ซี่ลงไปแล้วเราจะไปสไลเดอร์กันใช่ไหมของวงไปเร็วๆแค่นี้เองบุ้งน้ำลึกไหมกระโดดลงไปเลยยืนได้ไหมไปเลยค่ะบุ้งไปที่สไลเดอร์นะแล้วขึ้นตรงไหนอะสไลเดอร์อะไปเลยไปแล้วค่ะไปสไลเดอร์กันแล้วนะคะทุกคน2 คนนี่เอาไงอะไรกันไม่รู้นะคะทุกคนผมมุ่งกลัวนะกลัวน้ำลึกยังไม่เคยมาครั้งแรกนะคะทุกคนนี่นะผักบุ้งกับพี่ซี่อยู่ข้างบนนะคะโบกมือด้วยอะไรเอ่ยจะเปลี่ยนใจจะไปเล่นอันใหญ่นะไปแล้วค่ะโอ้พี่ซี่ลงมาก่อนแล้วพี่ซี่นะคะลงมาก่อนนะของมุ้งว้าคือตรงนี้เร็วมากลงมาเลยบุ้งมาเลยมาแล้วนะคะหางมุ้งโอ้ยทุกคนโอ้ยมาแล้วค่ะตอนนี้ขาไม่ถึงนะขาไม่ถึงได้ไหมเข้ามาอยู่ในร่มก่อนพี่ซี่ติดใจพี่ซี่จะไปแล้วนะคะทุกคนผักบุ้งตามหลังพี่ซี่มาดิพี่ซี่ลงผักบุ้งลงเลยแต่พี่ซี่ติดใจพี่ซี่จะไปเล่นอีกรอบนึง
เจรจากันอยู่นะทุกคนตอนนี้นะ2 คนที่อยู่ข้างบนแล้วนะคะพี่ซี่จะลงมาก่อนมาแล้วพี่ซี่นะโอ้พี่ซี่ลงมาแล้วผักบุ้งอยู่ข้างบนลงมาเลยผักบุ้งมาเลยผักบุ้งกำลังกล้ากลัวๆนะทุกคนเล่นไปรอบนึงแล้วยังกลัวอยู่มาเลยมาแล้วนะโอ้โหมาแล้วค่ะกุ้งนะเร็วมากอะไรนะพี่ซีชวนไปเล่นอีกรอบนึงทำไมไม่ไปอ่ะแล้วจะไปสวนน้ำที่ทะเลไปภูเก็ตนี้ไม่ได้แล้วนะไปไหมหรือว่าจะเอาเรือมาเอาห่วงยางมาลอยตรงนี้ไหมหาเอาไหมเดี๋ยวแม่ไปเอามาให้มุกจะทำท่าปลาดาวลืมไปแล้วลูกกางขาออกอะไรคะท่าปลาดาวไงลูกเดี๋ยวพี่ซี่ทำให้ดูอ้าวครูสอนนักเรียนทำได้ไหมได้ไหมผักบุ้งได้ไหมตอนนี้ว่ายน้ำแข่งกันมาแล้วนะทุกคนว่ายน้ำแข่งกันมาแล้วลอยคอมาแล้วเอาคนหลอกล่อกันไปแล้วนะจะไปเล่นสไลเดอร์อีกรอบหนึ่ง3 รอบโดดเลยโดดแล้วถ้าพี่ซี่มารอบ2แล้วนะคะเกือบชนกันนะทุกคนอันตรายมากนะอย่าไปอยู่ตรงทางที่สไลเดอร์ลงมาต่อไปลาผักบุ้งลงมาเลยเอามีคิวก่อนหน้าโอ้ลงมาแล้วนะทุกคนมาแล้วค่ะเอาไม่ใช่ตอนนี้นะเราเล่นน้ำใช่ไหมแล้วก็เล่นได้แป๊บเดียวทุกคนดูดิพายุแบบมาเยอะมากทุกคนดูพายุถล่มสวนน้ำนะตอนนี้นะนี่2 คนพี่น้องทำยังไงคะเนี่ยเก็บของด่วนค่ะเร็วค่ะพายุมาไล่เราแล้วโบ้เอากระเป๋าสีดำมาให้แม่เอาขวดน้ำหนูเก็บขวดน้ำหนูไปยังลูกมากระเป๋าสีดำให้แม่เร็วผักบุ้งมาเจอพายุถล่มแล้วนะไปโดยด่วนเลยค่ะรีบกลับแล้วไปกับพี่เลยลูกเดี๋ยวเรารีบกลับแล้วนะทุกคนดูลมนะดูลมโอ้โหดูท้องฟ้ามืดมนมากดูนะคะดูโอ้โหดูท้องฟ้านะดูเมฆนะรีบกลับด่วนเลยค่ะบ๊ายบายค่ะวุ้งบ๊ายบายก่อนรีบวิ่งแล้ววิ่งไปเร็ววิ่งไปเร็ว